จะพาดูหมอนนะคะ เพราะที่บ้านเรามีหมอนอยู่เยอะนะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็มีข้างบนอีก8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะคะ17 ใบนะคะแค่นี้นะคะแต่มันเร็วเกินไปไม่เอานี่พาทัวร์ของกินว่ามีก็วีนี่คือขนมนั่นเองวีนี่ไม่ขาดไม่ได้เลยอันนี้ถึงจะเป็นในภาพนะแต่ว่าก็โลกดีนี่ขนมนี่ไอติมโบราณแต่ก็น่ากินเลยนะชอบกินมากแล้วก็นี่อยากได้การ์ตูนเรื่องตัวเองด้วยนี่ขนมนี่ให้ทุกคนไปอ่านกันเองนะคะนี่จะค่อยๆไปทีละตรงอ่านได้หรือยังคะอ่านได้แล้วไปกันเลย